종류만 하는데요. 우리 거는 따로 사나 물이라고 해서 똑같이 내가 그냥 사면 돼. 이거 찍어야เห็นแบงค์ดิเขาก็เอาแบงค์ร้อยเลยเพราะว่ามันเงินไทยแค่30 ใบไอเฟรมมี20 บาทมั้ยค่ากลับบ้านทุกวันกี่บาท4 บาทเนี่ยไปบ้านทุกอยู่เอามาอันเน็ต5เนี่ยไม่มีแบบดีๆตลอดเลยให้ชิตตี้หมดละเอาไอ้นี่ไม่มีเน็ต5ให้ชิตตี้
기억 안 나.